เรากำลังจะเดินทางไปอาณาจักรลึกลับที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยที่ถูกปิดตายจากโลกภายนอกค่ะถนนเถื่อนมากรถไปต่อไม่ได้ค่ะรถทุกติดอ่ะดินถล่มมาตามสายน้ำเนี่ยแล้วแถวนี้ก็พังที่หน้าเลยนะโอ้ย Some people die, some more. ขอโทษทุกคนด้วยนะคะจะปวดหัวจะอ้วกแล้ว This is only one in Nepal, only one place inside the cave. Dr. Guru Rinpoche poured the holy water. ถ้ำแห่งนี้เขาเชื่อว่ากูรูริมโปเช่ได้มานั่งสมาธิแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตช่วงหนึ่งอยู่ที่นี่ค่ะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในมูสตังเลยนะ เป็นพื้นที่ที่สวยมาก เรากำลังจะเดินทางไปอาณาจักรลึกลับที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยที่ถูกปิดตายจากโลกภายนอกค่ะอาณาจักรแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือในดินแดนที่แสนห่างไกลในเขตของประเทศเนปาลติดต่อกับทิเบตภายใต้การปกครองของจีนค่ะจะว่าไปนี่คือปราการด่านสุดท้ายที่ยังรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมแบบทิเบตไว้อย่างเหนียวแน่นแต่เพราะพื้นที่นี้ตั้งอยู่ในบริเวณที่มีความเปราะบางทั้งจากสถานการณ์ทางการเมืองแล้วก็มีความเปราะบางจากสภาพภูมิอากาศของโลกที่เปลี่ยนไปในทุกวันทำให้อาณาจักรแห่งนี้วันนี้กำลังจะหายไปค่ะและนี่ก็คืออาณาจักรโลที่ตั้งอยู่ในเขต Upper Mustang ประเทศเนปาลค่ะโดยการเดินทางไปที่นี่นะคะเราใช้เวลาเดินทางประมาณ2วันไปบนถนนลูกรังเส้นเดียวที่เชื่อมเมืองนี้ไว้กับโพคาราค่ะโดยถนนเส้นนี้นะคะในหน้าร้อนบางทีก็จะเกิดดินถล่มจากพายุเข้าในหน้าหนาวเนี่ยก็แทบจะเข้าไปไม่ได้เลยค่ะระหว่างทางที่เดินทางไปเราก็ได้เห็นสภาพภูมิประเทศที่ไม่เหมือนกับที่ไหนในเนปาลไม่ว่าจะเป็นหน้าผาหินสีแดงมากมายที่มาพร้อมกับถ้ำเป็นหมื่นๆแห่งที่ไม่รู้ว่าใครขุดเอาไว้เราจะได้ไปพักค้างคืนกันในหมู่บ้านที่เก่าแก่ที่สุดในเขต Upper Mustang ได้ไปเดินเท้าสำรวจเมืองหลวงเก่าแก่อย่างโรมันตังซึ่งเป็นเมืองหลวงที่มีกำแพงล้อมรอบอย่างหนาแน่นค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินเท้ากันหลายวันไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่ยังคงปรากฏวัฒนธรรมวิถีดั้งเดิมของชาวทิเบตที่ผู้หญิงสามารถมีสามีได้หลายคนโดยสามีของเธอก็เป็นพี่น้องกันด้วยค่ะดินแดนที่ปิดตายแห่งนี้หลังจากเริ่มมีการท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเราจะได้ไปรู้จักกับพวกเขามากขึ้นค่ะนี่คือรถของเราค่ะทุกคนมาแล้วและนี่ก็คือไกด์ของเรามาแล้วอีกเช่นกัน What's your name? Jangbu Sherpa. จังบูเชอร์ปานะคะนี่เขาไป How many times have you been to Upper Mustang? For Mustang, I've been more than 18 times. More than 18 times. Yeah. Oh wow. You know the way. My first is 2000. 2000. Yeah. So 25 years. Yeah, yes. That is good. So that we're not gonna get lost. Not lost, yeah, not. Hopefully. ของอย่างแน่นเลยด้วยขี่กันไปออกเดินทางจากโพคาราแล้วนะคะภายใต้การนำของกอสทั้งหลายนะชีวะปารวตีแอนฮานุมันที่เห็นก่อสร้างนี่ก็คือเป็นเขาสร้างถนนทำนู่นทำนี่อะนะ It's like support by the Chinese or by the Nepali government So 50% is from government side and 50% from donors from the country. Okay. Yeah. Some from China, some from India, some other country. Okay, so it's like Yeah. roads are All built over the place. everywhere Yeah, now at the yeah. moment. Yeah. การเดินทางวันนี้นะคะเราจะนั่งรถกันประมาณ6ชั่วโมงนะจากโพคาราไปที่กัปเบนีค่ะซึ่งถือว่าเป็นประตูสู่ Upper Mustang ค่ะโดยวันนี้เราจะไต่ระดับความสูงประมาณ 2,000 เมตรไป
ที่ความสูง 2,800 เมตรดังนั้นก็เลยอยากจะขอเล่าเรื่องมูสตังให้ฟังก่อนเพราะว่าไปถึงเราก็จะต้องหายใจน้อยๆพูดน้อยๆไม่งั้นเราก็จะพังงาบได้นะคะเป็นโรคแพ้ความสูงกันคือเจ้าอาณาจักรมูสตังเนี่ยนะมันเคยได้ยินชื่อนี้มาว่าหลายปีก่อนมากแล้วรู้ว่าที่เนี่ยเป็นอาณาจักรที่ลึกลับเข้าถึงยากมากแล้วก็จะต้องมีใบเพอร์มิทซึ่งก็ค่อนข้างยากและใช้เวลานานในการเดินทางมาค่ะในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่เคยอยากไปแต่ก็อยู่ในใจมาตลอดโดยดินแดนแห่งนี้นะคะมาถึงวันนี้ก็ยังถูกเรียกว่าเป็น The Forbidden Kingdom หรืออาณาจักรต้องห้ามอาณาจักรที่ถูกปิดตายแต่ทำไมล่ะมูสตังเนี่ยนะคะชื่อในภาษาทิเบตเนี่ยแปลว่าที่ราบแห่งความปรารถนาค่ะโดยพื้นที่นี้นะเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโลที่เคยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเมื่อหลายร้อยปีก่อนโดยอาณาจักรโลเนี่ยนะคะตอนนั้นเป็นศูนย์กลางทางการค้าระหว่างจีนและอินเดียเป็นศูนย์กลางในศาสนาแบบพุทธทิเบตค่ะหลักฐานก็อย่างเช่นวัดโลเกกาซึ่งถือว่าเป็นวัดที่สำคัญมากๆอายุพอๆกับอารามซัมเย่ที่ทิเบตเลยนะโดยอาณาจักรแห่งนี้นะคะก็ได้รับอิทธิพลแบบ 100% จากทิเบตพูดภาษาทิเบตมีศาสนาแบบพุทธทิเบตแล้วก็วัฒนธรรมความเชื่อการแต่งกายต่างๆก็เป็นแบบทิเบตเลยค่ะแต่โลกใบนี้ก็ไม่มีอะไรคงทนถาวรนะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเสมออาณาจักรที่รุ่งเรืองสูงสุดก็สามารถล่มสลายได้ค่ะในศตวรรษที่ 18 เนี่ยนะคะอาณาจักรโลก็ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ของเนปาลและต่อมาจีนก็สามารถบุกยึดทิเบตได้ในปี 1950 ตอนนั้นเนี่ยอาณาจักรโลเนี่ยก็รอดมาได้นะเพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเนปาลแต่ก็กลายเป็นที่ซ่องสุมของกองกำลังปลดปล่อยทิเบตค่ะตอนนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่นี้มากมายนะซึ่งวันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะแต่ผลจากเหตุการณ์นั้นนะก็ทำให้พื้นที่นี้ถูกปิดตายแบบที่คนนอกห้ามเข้าเลยจนกระทั่งปี 1992 ที่รัฐบาลเนปาลเนี่ยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเดินทางเข้าไปได้แต่ถนนเนี่ยก็ยังสร้างไม่เสร็จจนถึงปี 2016 นะคะแต่ถึงแม้จะมีการเปิดทางท่องเที่ยวมากว่า 30 ปีแล้วนะคะพื้นที่นี้ก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะคะอาจจะเพราะไกลแล้วก็จะด้วยเพอร์มิทเนี่ยราคาแพงนะทั้ง$500เกือบ 20,000 บาทสำหรับการอยู่ที่นั่น 10 วันเนี่ยในวันที่ถนนเข้าถึงที่ถนนเส้นใหม่ๆจากจีนกำลังจะสร้างเสร็จมูสตังก็ยังถือว่าเป็นประการด่านสุดท้ายของวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวทิเบตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่การที่เราได้ไปเห็นในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจค่ะนั่นแหละก็แปลว่าที่เราก็เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อกันนะ เรารู้แล้วว่าคนนี้เป็นกูรูนะคะคนนี้เป็นตะมังนะคะแล้วก็ไกด์ของเรานะคะเป็นเชอร์ปาก็คือมาจาก3 เผ่านะแต่ทุกคนก็จะพูดภาษาเนปาลเหมือนกันค่ะที่เนปาลนะคะไกด์บอกว่ามีเผ่าประมาณ100 กว่าเผ่าแต่ละเผ่าก็จะมีภาษาที่ไม่เหมือนกันวัฒนธรรมไม่เหมือนกันวิถีชีวิตไม่เหมือนกันสภาพจิตใจไม่เหมือนกันค่ะแต่สมัยก่อนเนี่ยต่างเผ่าต่างก็ต้องอยู่กับตัวเองนะหมายถึงจะมาแต่งงานข้ามเผ่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้แต่ปัจจุบันนะในเมืองเรียนร่วมกันนะไปทำงานร่วมกันก็โอเคก็แต่งงานกันได้อะไรเงี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็อยู่รวมกันได้แต่สมัยก่อนนี่ไม่ได้เลยนะบางเผ่านี่ก็เป็นศัตรูอะไรกันเลยนะตอนนี้เรามาพักดื่มชาค่ะก็อยากให้รู้ไว้ว่าที่เนปาลนะคะก็พักจุดพักก็จะเป็นไม่ฉี่ก็ชาไม่ทีก็พีอันนี้เป็นทีค่ะ Mixer? Make a mixer? How do you call it? Siel roti. Siel roti. What is made from? Made from rice. Rice. त्यो ढुङ्ग्री त अस्ति 10 को झारेको होइन नि अस्ति नै का भित्र हाल्छ Siel roti. Siel roti. Siel roti. มันคือข้าวทอดเนาะ
มาอยากดูมาชิมนะจืดๆหวานๆอร่อยตอนแรกนึกว่าจะเป็นแป้งไม่เป็นแป้งเลยเป็นความข้าวมากกว่าด้วยซ้ำเหมือนเอาข้าวไปคลุกๆๆแล้วก็ผสมน้ำให้มันเป็นแป้งอ่ะแล้วก็มาทอดค่ะอร่อยใช่ Some Mongolian people, they take some Nepali wine. It's called Raksi, made by millet. Raksi and this. Roti. Get back and offer his father, her father, mother, brother, sister. Wow. And wedding time and then meeting the family. Other one is famous for the Diwali, when we light festival in Nepal. Everywhere we have this sale with it. Okay, nice. And then this like this, tasty. Nice. สวนผักออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะ ผักน่ากินมาก อันที่เห็นระหว่างทางเต็มไปหมดเลยนะ เขาเอามาวางไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้หลังคามันปลิวไป ก็จะเห็นว่านี่คือหลังคาสมัยใหม่นะคะ ส่วนนั้นคือหลังคาสมัยเก่าค่ะเดี๋ยวก็หินเหมือนกัน When we are trekking, this is our hotel. Oh here Guest house. Now the jeep coming, the road is coming, so there is no many people here. So they stop. Also no more No more. ตอนนี้ก็มาถึงเวลาอาหารกลางวันของเราแล้วค่ะ เมนูวันนี้ก็คืออะไรรู้ไหมดาวบัตรข้าวกับถั่วเองคือมาในปานอ่ะ ถ้าใครมาเทรคอะไรอย่างเงี้ย Nepali dal bhat. จะเจอดาวบัตรหมดเลยนะ Local Nepali dal bhat. เจอ Nepali. ไม่มีอะไรมีดาวบัตรนะ เราไปดูเขาทำกันเลยค่ะ Potato and cow. เขากำลังทำแกงมันฝรั่งแล้วก็กระหล่ำดอกเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือสไปซ์ต่างๆนะคะ อันนี้คือมาซาล่าเกลือพริกทูเมริกคือขมิ้นนะคะ and this Caradine. Caradine what is that Like a different kind of masala. like masala oh okay ปรุงรสแล้วค่ะ นุ่น พริกนุ่น นุ่น พริกค่ะพริก นุ่น salt ซอส อ่า ชิลลี่ ชิลลี่อู้ ชิลลี่พาวเดอร์ ว้าว อย่าคิดว่าดาวบัตรจะมีแค่ข้าวกับถั่วนะคะ เขาจะมาเป็นเซตนะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ดูนะ เราจะเห็นอันนี้คือซุปถั่วนะคะ ดาวนะ อันนี้เป็นผักกับมันฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นปัมปะโด อันนี้เป็นผักสวยๆ ผักสีเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบอัลเบอร์จีนนะคะแล้วก็ต่างๆนะเต็มไปหมดเลยดูสิส่วนอันนี้คือบัตรนะคะ ข้าวนั่นเองบัตรเย้บัตรอันนี้นะคะคือหลังครัวเคล็ดลับดาวบัตรแห่งเนปาลค่ะทุกคนนี่มันจะกินแล้วนะกองจานมันเริ่มเลยอ่ะดูดิดูนะเป็นหัวลอมค่ะเน้นเค็มอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นมันฝรั่งกับผักนะคะเขามาเดินเติมถั่วไม่อั้นอร่อยเผ็ดด้วยเพราะเขาใส่พริกมาซาล่าต่างๆลงไปนะดีเลยนี่อันนี้นะคะน่าจะเป็นมาระนะคะมาระจริงๆก็โอ้ thank you ยังไม่ทันหมดก็มาเติมแล้ว1 จานเติมไม่อั้นทุกคนบ้าไปแล้วเติมไม่อั้นเลยเนาะอันนี้อร่อยมากมะระอร่อยมากแล้วผักไม่ต้องห่วงแล้วมันไม่สดอ่ะเพราะเราเห็นมาแล้วตามทางเขาปลูกผักกันจริงจังมากทุกคนเติมแล้วมาเติมแล้ว
Chili curd, right? That's right, man. No, thank you. Very spicy. So you can keep adding rice, adding veg without any cost. You have to pay when we add more rice. No, same So same they cost. just keep adding. Same cost. Nepali culture. In Nepal, dal bhat. We order one time. If you like to more, Anything at all. everything. Yeah. Wow. อันนี้เหมือนรถเขาไปต่อไม่ได้ค่ะเหมือนรถเขาติดอ่ะจะไหลไหมอ่ะ It's dark too heavy No, that the driver is new. oh This route. make mistake like this oh तार रहेछ, go सबै। go go yay yay तार चाहिँ yay त्यो छैन। Ooh. यहाँ त्यो बर्खामा त तार छ त्यहाँबाट ढिलोमा। everybody else can go no problem Sometimes it's more. นี่เราผ่านรูปเซ่ waterfall หรือน้ำตกรูปเซ่นะคะนี่ตรงนี้ก็จะเห็นรถเต็มไปหมดนะรถจี๊ปเต็มไปหมดนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอลงไปถ่ายรูปน้ำตกก่อนนะคะแต่ว่าพอเราสังเกตว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เห็นนะจะเป็นชาวอินเดียอะไรกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะก็จะเป็นบริเวณที่เป็นเส้นทางแสวงบุญที่สำคัญมากสำหรับจริงชาวฮินดูแล้วก็ชาวพุทธเองก็ตาม อย่างเช่นมุกตินาถเคยได้ยินไหมคะมุกตินาถเนี่ยก็อยู่แถวๆนี้แหละก็จะมีทั้งชาวพุทธแล้วก็ชาวฮินดูเนี่ยมาสักการะเนาะมารับพรมาแสวงบุญต่างๆค่ะ โดยการเล่าให้ฟังนะคะว่าที่มุกตินาถเนี่ยนะแม่ชีอยู่ในวัดนะคะสวดมนต์แล้วก็พราหมณ์เนี่ยก็จะทำพิธีบูชาไฟอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะก็คืออยู่ร่วมกันเลยนะเพราะว่าในความเชื่อของพุทธทิเบตเนี่ยนะคะอย่างวิษณุอะค่ะพระวิษณุนะในของพุทธทิเบตก็คืออวโลกเตศวร เรากำลังจะถึงคาเฟ่นี้แล้วนะคะประตูสู่อัปเปอร์โฮสตังจะสังเกตเห็นว่าสองข้างทางเริ่มแรงแล้วนะกรุณาหยุดเป็นเช็คพอยต์นะคะนี่เช็คพอยต์จอมซอมค่ะทุกคน ดูพื้นที่บริเวณนี้สิ เป็นทะเลทรายเลยนะเพราะว่าบริเวณ Upper Mustang เนี่ยค่ะถือว่าเป็นทะเลทรายแห่งหิมาลัยค่ะเนื่องจากมันติดแนวเงาฝนนะคือมันมีเทือกเขาหิมาลัยเนาะที่พาดผ่านและบริเวณตรงนี้คือเป็นเงาฝนหมดเลยค่ะนั่นแหละก็ทำให้ปกติฝนไม่ตกไปตกอีกทีนึงก็คือช่วงมรสุมที่ตกหนักเลยอ่ะท่วมยับอ่ะสภาพอากาศบนนี้ค่อนข้างรุนแรงค่ะแล้วก็ยิ่งตอนนี้ที่มันแปรปรวนมากๆอุณหภูมิโลกสูงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งรุนแรงแล้วก็คาดเดาได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะไปได้เพอร์มิทแล้วโชว์เพอร์มิทแล้วเราไปกันเขาบอกว่าในเดือนออกัสเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนะคะมันมีดินถล่มนะคะมาตามสายน้ यो एक तलाको म एक तलाको छतमा गएको थिएँ पुरै तपाईँहरूको पुरै घरहरू हेर्नुहोस् ำแล้วแถวนี้ก็คือพังที่หน้ามันเลยนะ so it's all gone You can see later. The way as well.
Are there people die? Some people die. Oh. Some hotel, some school, some there is a temple, all damaged. So like it's like a mudslide. A lot of not, yeah. Yeah. เนี่ยพังหมดเลย About your house, Ui. this house is พังหมดเลยค่ะ दुई कुराहरूको किन सुन्ने ข้ามสะพานแล้ว โอ้ย คืนนี้เราจะนอนกันที่คักเบนี่นะคะ ที่คักเบนี่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่เก่าแก่ที่สุดใน Upper Mustang นะแล้วถือว่าเป็นปากทางเข้า Upper Mustang ด้วยนะคะ ความสูงของที่นี่อยู่ที่ 2,800 เมตรนะ ก็สูงกว่าโพคารา 2,000 เมตรค่ะ แต่ว่าเราจะต้องพูดได้น้อยดื่มน้ำไม่เยอะ झर्नु त झरेर ช้า हेर्नु त ๆไปเดี๋ยวไปเข้าที่พักแล้วค่อยสำรวจเมืองกัน เรดเฮาส์กับเบนี่ค่ะทุกคน ห้องนอนน่ารักนะคะเดี๋ยวนะทำแบบนี้ค่ะ น่ารักใช่เฮ้ยที่พักเขาจีมากๆนะคะเดี๋ยวขอเข้าไปวางของกันนะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจโมนาสเตอรี่กันนะคะทุกคน หนาวมากเฮ้ยนี่คือเปลี่ยนชุดมาแล้วได้โปรด ไอ้ไปไหนแล้ววะ ไปไหนกันหมดแล้วอุ๊ยหมาก็น่ารักมากเลยวิ่งหนีไปแล้ว อันนี้ที่เห็นนะคะจะคือเป็นมัดเฮาส์นะคือบ้านที่สร้างด้วยโคลนนะคะซึ่งอย่างเนี้ยก็จะหาได้ยากมากขึ้นนะเป็นเพราะว่าเหมือนบริเวณเนี้ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงเยอะคือฝนมันถี่ขึ้นแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแปรปรวนเยอะอะบ้านแบบมัดเฮาส์มันก็เริ่มเอาไม่ค่อยอยู่แล้วเหมือนกันนะคะแล้วยังไม่รวมเรื่องภัยธรรมชาติที่เจอต่างๆที่ทำให้มันต้องมีการสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างที่บอกในปีที่แล้วเองก็มีโคลนถล่มลงมานะแล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยตรงบริเวณแม่น้ำมันราบไปแทบครึ่งนะคะพวกบ้านโบราณวัดเก่าๆก็คือหายไปนะก็ต้องสร้างใหม่เนี่ยเป็นแบบโบราณทั้งนั้นเลยเนี่ยมาถึงกักโคเดโมนาสทรีนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกันจะเข้าไปข้างในก็คือมีซื้อตั๋วนิดนึงนะคะออฟฟิศ यो How many monks are here? 23. 23 months? Yeah, in live in this monastery. Ah, okay. And the known is the total is 75 student. Small known in the senior student community in Mustang. In the junior is the Pokhara. Yeah. Pokhara. So they are all in Pokhara now? Yeah, Pokhara in the leg side. Yeah. Ah, yeah. อันนี้ที่เห็นนะคือซัมซาร่านะคะเหมือนวงเวียนกงกรรมกงเกวียนอะที่เราก็จะหมุนอยู่ในนี้นะจนกระทั่งวันหนึ่งถ้าเราหลุดออกมาจากสิ่งเหล่านี้ได้นะเราก็จะอยู่ข้างบนเป็นพระพุทธเจ้าค่ะคือ enlightened being
วัดแห่งนี้นะคะสร้างในปี 1429 นะถ้าวินจำไม่ผิดนะคะก็ประมาณ600 ปีได้แล้วเนาะที่นี่นะคะตอนแรกเป็นวัดตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนสำหรับสอนพระนะความน่าสนใจก็คือจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะวัดวาอารามพระอะไรเนี่ยก็ค่อยๆลดลงเป็นจำนวนมากเนาะจากสมัยก่อนที่เคยเฟื่องฟูมากก็ลดลงมาเรื่อยๆตั้งแต่สมัยที่จีนเนี่ยบุกเข้าทิเบตแล้วก็ยึดทิเบตเป็นส่วนหนึ่งของประเทศตัวเองได้สำเร็จนะคะหลังจากนั้นมาเนี่ยในพื้นที่อื่นๆน่ะแม้กระทั่งทิเบตเองอ่ะมันก็ขาดครูอ่ะขาดคุณครูที่จะมาสานต่อต่างๆไม่มีการเดินทางแลกเปลี่ยนความรู้เนาะจากต้นขั้วคือในทิเบตนะคะทำให้เหมือนศาสนาพุทธแบบทิเบตมันก็ค่อยๆคลายความเข้มข้นลงอ่ะและในพื้นที่ก็ค่อยๆหายไปค่ะแต่ถือว่าที่นี่โชคดีมากนะที่ก็มีครูนะคะเข้ามาดูแลแล้วก็ได้สร้างพื้นที่นี้เป็นโรงเรียนขึ้นมาค่ะจริงแล้วเมื่อกี้ที่เข้าไปในวัดนะคะข้างในจะมีของเก่าโบราณเยอะมากๆเลยคือที่บริเวณนี้ยังถือว่ามีพระนะแต่ถ้าขึ้นไปที่ Upper Mustang พระก็ยิ่งน้อยลงไปอีกทำให้โบราณวัตถุต่างๆที่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากอายุแบบ600 ปี800 ปีต่างๆเหล่านี้บางทีก็มีคนมาขโมยไปเพราะว่าไม่มีคนดูแลค่ะข้างในคือสุดแต่เขาไม่ให้ถ่ายไงก็ไม่ถ่ายแต่เดี๋ยวเข้าไปอีกห้องไม่รู้ห้องอะไรไม่รู้ค่ะIt's difficult. ว้าว Yeah, นี่เป็นมันตาเราจะใช้โชคดีนะ Where do we? Oh. Okay, thank you so much. Yes. Oh wow. บอกว่าเป็นแบบของWho's here? Kuru the Rinpoche. Rinpoche. When was he here? And 2024. 2024 he came. Kuru Rinpoche. Yeah. Oh wow. Everyone is called Kuru Rinpoche, no? And It's like the enlightenment, yeah? Enlightenment, yeah. Okay. ภูเขาข้างหน้าคือนิกิริค่ะพอเย็นลงอากาศมันก็ค่อยๆเคลียร์ออกมาค่ะสวยมากจะเข้าไปที่ reception กันนะคะโอ้นี่ค่ะ Red House Kakbeniโอ้น่ารักมากเลยนี่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะคุยกับคนดูแลที่นี่นะเขาบอกว่าอายุ500 ปีค่ะแล้วก็พวกไม้ที่เห็นพื้นต่างๆอะไรพวกนี้นะคะเป็น OG หมดคือเป็นของดั้งเดิมทั้งหมดเลยนะโดยก่อนหน้านี้นะคะบ้านหลังนี้น่าจะเป็นวัดค่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของเป็นเหมือนเฮดควอเตอร์อะเป็นที่ปฏิบัติการของนักรบกัมปัสหรือนักรบขามค่ะซึ่งนักรบกลุ่มนี้นะคะเป็นนักรบที่ให้การปกป้องแล้วก็ดูแลดาไลลามะค่ะแล้วก็เป็นผู้ที่เมื่อตอนทิเบตเนี่ยถูกจีนยึดไปแล้วเนี่ยนะคะเขาก็มาต่อสู้นะเพื่อปลดปล่อยทิเบตค่ะอันนี้ก็คือเหมือนที่อยู่ของผู้นำคนสำคัญของนักรบขามค่ะดูรอบๆสิค่ะของเก่าเต็มไปหมดเลยคือถ้ามาตอนแสงกลางวันนะที่นี่มันอบอุ่นมากนะแต่ตอนนี้แสงมันดูแบบทำไมคะน่ากลัวนิดหน่อยแต่ว่าไม่น่ากลัวเลยอย่างอันนี้นะคือกระเป๋าหนังจามรีค่ะ
ห้องครัวนะคะ But it's very tight. ใช่ It's very tight. พื้นอันนี้นะคะ ก็เป็นออริจินัล นี่คือห้องครัว Difficult than before. อันนี้เป็นห้องนั่งสมาธิด้วยค่ะบรรยากาศดีมาก พรุ่งนี้เช้าต้องสวยแน่ๆ เดี๋ยวค่อยถ่ายดูพรุ่งนี้อีกที อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็น local food ของหมู่บ้านนี้นะคะ คือกักเบนี่นะคะ อ่านว่าดีโดนะคะ โดยความพิเศษก็คือบักวีดเนี่ยแหละ คือมันเหมือนคล้ายๆดาวบัตแต่ว่า ไม่ใช่ข้าว เปลี่ยนจากข้าวเป็นบักวีดค่ะ ก็คือเป็นบักวีดในพื้นที่นี้เลยนะ เพราะสังเกตว่าที่เนี่ยเขาทำบักวีดกันเยอะมากนะคะ กลิ่นหอมมาก นุ่มมากดูนะคะ ดูดิ มันแบบสุขภาพดีอ่ะ แล้วเขาก็ให้จิ้มลงไปในซุปดาวนะคะ ดาวซุปที่นี่ก็อร่อย ไม่เหมือนที่อื่นเลยอ่ะ อร่อยมาก สิ่งที่ทำให้อันนี้มันไม่เหมือนดาวที่อื่นนะคะ คือสีดำมันเนี่ยค่ะ เรียกว่าซิมบูนะคะ มาจากฮิมาลัยค่ะ It's like a kind of แล้ว garlic. หอมมากหอม Wild garlic. wild garlic You can กระเทียม you ป่า can find เนี่ in ย Kathmandu also now. ดีมาก Couple of มาถึงนี่อีกอันหนึ่งที่ไม่กินไม่ได้คือโมโม่นะคะเป็นเกี๊ยวมังเกี๊ยวผักค่ะทุกคนคืออาหารทิเบตอ่ะ มันจะมีทั้งมังกับไม่มัง คือมังก็ได้ ไม่มังก็ได้แล้วแต่เรา เพราะว่าเขาก็มีความเป็นพุทธนะพุทธที่นี่เขาจะมีความเป็นมังๆนิดนึงนะคะดีมาก นี่คือบรรยากาศยามเช้าริมแม่น้ำกาลีคานาคีที่หมู่บ้านคักเบนี่ค่ะแม่น้ำกาลีคานาคีนะคะสำหรับคนที่นี่นะก็เหมือนแม่น้ำคงคาค่ะหลายๆคนหลายๆครอบครัวเดินทางกันมานะคะแล้วก็เอารูปคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้วมาแล้วก็มาทำพิธีปูจาริมแม่น้ำค่ะเมื่อกี้ก็ได้ลองเอาน้ำพรมหน้าด้วยนะคะน้ำเย็นมากสดชื่นมากเป็นน้ำมาจากทานน้ำแข็งค่ะแต่ก็เห็นหลายๆคนเลยนะที่เขาลงไปแบบทั้งขาทั้งตัวโอ้โหสุดยอดมากเลยดูดิหนาวมากค่ะวิวทิวทัศน์เหมือนพระจันทร์เลยนะคะ ดูวิวสิแปลกตามาก ออกมาจากคาบินี่ในนิดเดียว เหมือนมาอยู่อีกโลกหนึ่งละ
เห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะ อันนี้คือทางเข้า Upper Mustang แบบเป็นทางการค่ะ Before it's like you have to walk here and then cross the bridge and then coming down here and Here? go to entry and then you go other through side. that. Yeah, and go to Saile Wow. Saile village. The one Saile. And go up there. Other side. ว้าวสิ่งที่เราเริ่มเห็นแล้วนะคะก็คือถ้ำต่างๆที่ถูกเจาะอยู่ริมผานะคะบอกว่าไม่รู้ว่าใครสร้างด้วยนะคะน่าจะเป็นกูรูริมโปเช่นะก็คือจากธรรมชาตินั่นเองไม่มีใครรู้ขึ้นยังไงอ่ะดูสิ The village local people, they make a climbing. Like rock climbing rock up? climbing, and then they see inside the cave what is inside. So they found some kind of like Guru Rinpoche a long time ago. The Guru Rinpoche using the equipment like some weapons, like a lot of things, pot for the eat food, and then the prayer book, pray book like antique things inside. oh wow They found like that. Not only here, we have many in our Mustang also. I heard there's around 10,000 no Yeah, more than 10,000. more than 10,000 Yeah. wow พอเราขับรถขึ้นมานะก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยดูสิคะเราเข้ามา Upper Mustang อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ระหว่างการเดินทางไปที่โรมันตันเนี่ยนะคะ เราจะได้ผ่านถ้ำที่ชื่อว่าชุงสีเคฟค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นถ้ำที่มีความสำคัญทั้งกับชาวพุทธแล้วก็ชาวฮินดูเป็นอย่างมากเลยนะ เป็นถ้ำที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เป็นหนึ่งในถ้ำที่มีอยู่เป็นหนึ่งถ้ำในบริเวณนี้เลยนะ โดยถ้ำแห่งนี้เขาเชื่อว่ากูรูริมโปเช่ซึ่งเกิดเป็นผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธของทิเบตนะคะหรือพระปัทมาสัพพวะเนี่ยได้มานั่งสมาธิแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตช่วงหนึ่งอยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนสำหรับชาวฮินดูเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าพระศิวะได้แวะมานั่งสมาธิที่นี่ก่อนที่จะเดินทางไปที่เขาไกรลาชเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็น่าจะเหมาะกับการนั่งสมาธิมากๆนะเดี๋ยวมันจะไปนั่งสมาธิด้วยค่ะ จริงถ้ำที่พบอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยนะคะก็ผ่านการใช้งานหลากหลายรูปแบบนะเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ยนะคะถ้ำต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกใช้เป็นสกายบูเรียลค่ะคือเป็นที่สำหรับฝังศพก็จะพบโครงสร้างศพมนุษย์ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อนเลยต่อมาก็ถูกเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัยแล้วมีการค้นพบเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ถูกมาเป็นกลายมาเป็นที่สำหรับการนั่งสมาธินะก็จะมีการค้นพบแบบ prayer books พวกหนังสือสวดมนต์ต่างๆเนี่ยของพระองค์สำคัญจำนวนมากเลยค่ะเอาจริงๆก็ไม่ต่างจากที่ไทยมากนะที่ถ้ำก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่พระหลายรูปเนี่ยเลือกที่จะปลีกตัวไปเพื่อไปนั่งภาวนานั่งสมาธินั่งวิปัสสนาเนี่ยเพื่อการหลุดพ้นค่ะ This is only one in Nepal, only one place in the cave, inside the cave. The Param Guru Rinpoche power, the holy water is natural, coming from natural one. So a lot of Nepali pilgrims also came to here now. They take a water bottle, they fill up this water, like holy water, take to home, and then all the family, all the relatives, they can give little, offering the powerful for the Guru Rinpoche power.
Guru Rinpoche's Patama Sampava. Yeah, Padmasambhava. It's natural? Naturally, natural. There's nobody make here. But why leave money here? There's just some people coming, just they give offer here. Oh, okay, to be donation for the tourism. temple. Yeah. And then you say about talk about this, like the This also in Guru This Rinpoche is, sap. We call Guru Rinpoche sap. Guru It means- Rinpoche sap. Yeah, like Shiva, you know, Shiva Linga, Shiva, same like this. Yeah, Oh, same so it's like that, a yeah. linga. Yeah. Yeah.ข้างบนคือการูรินโปเช่นะคะนี่คือโกตามะนะคะคือบูดานะคะอันนี้ก็จะแบ่งเป็น4เซกเตอร์นะของทิเบตบูดิซึมนะคะ ซึ่งก็จะไล่มานะที่การามาปะเกนุกนะคะซักเกียนะคะแล้วก็นิงมาปะค่ะ4เซกด้วยกันนะคะ โดยทั้ง4เซกก็จะตามพระพุทธเจ้าแล้วก็กูรูรินโปเช่ค่ะ यो मेरो घर हासा Hasa. टिबेटी हो देहरादून देहरादून अब कति वर्ष यही बस्ने होला अब यो 6 वर्ष हो मेरो यता अब उता जाने कि नजाने उता जान मिल्छ नै नै นี่เป็นพระรูปเดียวที่อยู่ที่นี่นะคะ ประจำอยู่ที่นี่คนเดียวค่ะ เมื่อกี้ก็นั่งสมาธิอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ ให้พูดตรงๆเลยนะ ก็คือเคยเป็นไหมคะบางทีเวลาเราเข้าไปยังสถานที่บางแห่งแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ที่นี่พลังงานดีที่นี่สว่างที่นี่พลังงานหนาแน่นเลยเคยเป็นกันไหมคะไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่วัดหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า2 วัดที่ผ่านมานะที่ในพื้นที่นี้นะคะ เข้าไปแล้วก็เหมือนพื้นที่ไม่ได้มีพลังงานอะไรไว้แล้วอะเนาะมันเป็น declining energy อะความรู้สึกได้ว่ามันกำลังถดถอยอย่างนั้นนะคะซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะถึงจะเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าอย่างที่เห็นว่ามันก็เหลือมีพระอยู่องค์เดียวพื้นที่นี้ก็พระก็ค่อยๆน้อยลงไปนะพลังงานอยู่ที่ตัวพื้นที่ก็จริงแต่ว่าคนที่เข้ามาดูแลมันก็สำคัญนะนี่ถ้ามีคนเข้ามาเก็บเกี่ยวพลังงานมาดูแลพื้นที่ก็จะยิ่งมีพลังงานเพิ่มขึ้นน่าเสียดายเนาะเป็นพื้นที่ที่สวยมากเลยธรรมชาติสวยมากเรารู้สึกคอนเนคกับธรรมชาติมากกว่าที่นี่ค่ะขอโทษทุกคนด้วยนะคะแบบปวดหัวมันเรื่องจริงเรามาสู่ทักมาวิลเลจนะคะ เรามายืนอยู่ที่การกุมป้านะคะก็การกุมป้านะเป็นวัดนะคะก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่6 หรือ 7แล้วก็สิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็จะเป็นเจดีย์เล็กๆสีแดงนะคะก็จะสร้างล้อมรอบตรงนี้ไว้เป็นวงกลมนะเพื่อปกป้องการกุมป้าค่ะก็ไม่ได้มีพระเยอะมาก How many monks are here? Not much. Here not many monks, just 4-5 monks. อ๋อก็จะมีพระประมาณ 4-5 องค์เท่านั้นเองนะคะ
ข้างในห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ วัดแห่งนี้นะคะ มีอีกชื่อหนึ่งว่าโลเกกาค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในมุสตังเลยนะ ก่อตั้งโดยกูรูริมโปเช่นะคะ ความเก่าแก่ของวัดนี้ก็คือเก่าแก่เท่ากับอารามซัมเย่ที่ทิเบตค่ะข้อสำคัญอารามซัมเย่คือวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดในทิเบตนะฉันที่นี่กับที่นั่นก็คือสร้างขึ้นในยุคเดียวกัน คือยุคของกูรูริมโปเช่เองค่ะณปัจจุบันนะก็ได้มีการพยายามบูรณะแล้วก็รักษาให้สิ่งสืบทอดเนาะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมความคิดความเชื่อ ร่องรอยแห่งอดีตยังอยู่ค่ะที่นี่เข้าไปแล้วดีมากเลยอะเป็นพื้นที่ที่สวยมากเมื่อกี้กินข้าวจนเกลี้ยงเลยถ่ายไม่ทันอร่อยอ่ะกินอะไรรู้เปล่าดาวบัตไม่ใช่ทางของฝุ่นมันคือฝุ่นทางโอ้ยสโลว์สเลลงมาตอนนี้คิดได้แค่ว่าโอ้ไม่น่ากินข้าวกลางวันเยอะเลยกินข้าวกลางวันเสร็จปุ๊บกินแบบอวดนะว่าแบบเรากินหมดเลยขายไม่ทันพอขึ้นรถเท่านั้นอะไม่ยอมไม่น่ากินเลยเข้ามาในเกสต์เฮาส์ค่ะเดี๋ยวไว้จะมาเล่าเรื่องโรมันตาให้ฟังทีหลังขอไปนั่งตั้งสติก่อนThank you.